ชุมชนของฉันและนี่คือเสียงจากการก่อสร้างซึ่งมีความดัง 120 เดซิเบลซึ่งเป็นอันตรายและส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆในการได้ยินค่ะแล้วเราจะสัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับผลกระทบกันนะคะค่ะเราจะสัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการได้ยินเสียงการก่อสร้างกันค่ะกระทบจากการก่อสร้างอย่างไรบ้างคะเราได้รับกระทบอะไรบ้างจากการก่อสร้างแม้หนึ่งคือเสียงดังทำให้เรารำคาญปุ๊บทำให้สุขภาพจิตเราเสียอะไรบ้างเนื่องจากว่าเราจะพักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อนจะนอนก็ไม่ได้นอนจะอ่านหนังสือก็ไม่มีสมาธินานๆเข้าเริ่มโมโหหิดบางทีเกิดทะเลาะเบาะแว้งกับคนงานโครงสร้างก่อสร้างบอกเสียงเบาๆหน่อยบางครั้งนี่กลางค่ำกลางคืนก็ยังไม่หยุดทำเสียงดังโอ้โหสนั่นหวั่นไหวนี่แหละคือทำให้เราเนี่ยอาการของเราเนี่ยแย่ลงคือสภาพจิตเราไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นเราจะทำยังไงก็บางครั้งก็ทำอะไรไม่ได้ก็ทำใจอย่างเดียวนะครับก็แจ้งไปทางนู่นทางนี้ให้เขาจัดการให้หน่อยให้เขาลดเสียงให้หน่อยบอกอะไรแบบนี้เป็นต้นโอเคนะครับขอบคุณครับแนวทางการแก้ไข 1. เข้มงวดกับการใช้มาตรการลดผลกระทบจากกิจกรรมการก่อสร้างต่างๆ 2. ผู้ที่อยู่ในบริเวณการก่อสร้างควรใช้อุปกรณ์ในการป้องกันเสียง 3. รณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้รู้ถึงอันตรายจากมลภาวะทางเสียงและร่วมมือกันป้องกันไม่ให้เกิดมลภาวะทางเสียงขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวณัฐมนต์ ขำเปืองเดชเลขที่ 27 ชั้นม .6/7 วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอเรื่องมลภาวะทางเสียงในชุมชนของดิฉันที่เกิดจากเสียงสุนัขเห่าในเวลากลางคืนที่มีความดังโดยประมาณ 75-80 เดซิเบลซึ่งส่งผลกระทบให้กับคนที่อยู่บริเวณนี้เช่นทำให้คนที่อยู่ในบริเวณนี้เกิดความรำคาญและเอื้อมละอากับเสียงที่เกิดขึ้นค่ะแล้วช่วงต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเสียงสุนัขเห่าในยามวิกาลนี้กันนะคะไปดูว่าพวกเขาได้รับผลกระทบอย่างไรกันบ้างค่ะและนี่ก็คือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเสียงสุนัขเห่าในเวลากลางคืนนะคะพี่คะพี่ได้รับผลกระทบจากเสียงสุนัขเห่าในเวลากลางคืนยังไงบ้างก็รู้สึกรำคาญหงุดหงิดนอนไม่ค่อยหลับทำให้เสียสุขภาพร่างกายเวลาตื่นมากลางคืนทำให้รู้สึกแบบนอนไม่พอรู้สึกอ่อนเพลียในช่วงเวลาการทำงานกลางคืนกลางวันก็ทำให้เสียสมาธิสั้นไปเลยไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานเท่าที่ควรค่ะแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดจากเสียงสุนัขเห่าในเวลากลางคืน 1. ผู้ที่อยู่ในบริเวณควรใช้วัสดุอุปกรณ์ป้องกันการได้ยินเสียงเช่นเครื่องอุดหูเครื่องครอบหู 2. ควบคุมระดับเสียงที่แหล่งกำเนิดเสียงคือนำตะกร้อครอบปากสุนัขไปครอบปากสุนัขที่เห่า 3. ท่านเจ้าของสุนัขควรควบคุมดูแลสุนัขไม่ให้ส่งเสียงรบกวนผู้อื่นในยามวิกาลนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวภูริดาซิกมังอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/7 เลขที่ 31 เราจะนำเสนอมลภาวะทางเสียงจากการวิ่งของรถไฟนะคะดิฉันจะนำเสนอมลภาวะทางเสียงที่เกิดขึ้นในชุมชนของฉันเสียงที่เราได้ยินนี้เป็นเสียงรถไฟระดับความดังของรถไฟวิ่งประมาณ 75 เดซิเบลส่งผลกระทบต่อการได้ยินของเราและต่อไปนี้เราจะไปสัมภาษณ์แม่ค้าที่ขายของบริเวณรถไฟวิ่งกันค่ะเราจะมาสัมภาษณ์แม่ค้าที่ได้รับผลกระทบที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะ
ประชาชนรู้ถึงอันตรายจากมลภาวะทางเสียง และร่วมมือกันป้องกันมิให้เกิดมลภาวะทางเสียง 2. ผู้ที่อยู่ในบริเวณที่มีแหล่งกำเนิดเสียงดังควรใช้วัสดุป้องกันการได้ยินเสียง เช่น เครื่องครอบหู เครื่องอุดหู 3. ควบคุมระดับเสียงจากแหล่งกำเนิดให้อยู่ในระดับที่ได้มาตรฐานตามที่กำหนด ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปวีณา สมศรีทรัพย์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/7 เลขที่ 36 เราจะนำเสนอมลภาวะทางเสียงจากการจราจรทางบกค่ะ ในปัจจุบันนี้ มีการใช้รถจักรยานยนต์ รถยนต์ รถสามล้อเครื่อง หรือที่เราเรียกว่ารถตุ๊กๆมากขึ้น ทำให้ระดับเสียงจากรถต่างๆเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน อย่างเช่นรถตุ๊กๆหรือรถจักรยานยนต์นั้นจะมีระดับเสียงประมาณ 95 เดซิเบล และรถยนต์จะมีระดับเสียงประมาณ 60-65 เดซิเบล ส่งผลทำให้มีผลกระทบต่อการได้ยินของเราได้ เมื่อเราได้ยินเสียงดังมากๆเป็นเวลานานๆอาจจะทำให้เรามีหูอื้อหูตึงได้จนถึงขั้นประสาทหูของเราเสียได้ค่ะ เราจะไปสัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการได้ยินเสียงการจราจรค่ะใช่ค่ะ คุณครูคะได้รับผลกระทบจากการได้ยินเสียงจราจรอย่างไรบ้างคะ ผลกระทบจากเสียงจราจรใช่ไหมคะ ปกติแล้วเนี่ยเราใช้ชีวิตประจำวันก็คือได้ยินเสียงพูดเสียงคุยธรรมดาใช่ไหมคะ แต่ทีนี้พอมีเสียงการจราจรเนี่ยก็จะประมาณว่าดังแล้วก็น่ารำคาญนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิด ถ้าได้ยินประมาณนาที2 นาทีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าได้ยินติดต่อกันเป็นเวลานานๆก็รู้สึกว่ามันไม่มีสมาธิหงุดหงิดแล้วก็เวลาทำกิจกรรมอื่นๆก็จะรู้สึกว่ามันได้งานที่ไม่ดีเท่าที่ควรก็ทำให้กิจกรรมอื่นๆของเราเนี่ยเสื่อมคุณภาพลงไปด้วย แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าบริเวณนั้นเนี่ยมันไม่น่าอยู่ไม่น่าที่จะทำอะไรได้ในขณะนั้นก็จะพยายามหาทางเดินออกหนีไป เพื่อที่จะให้หลุดพ้นจากบริเวณการจราจรตรงนั้นไปก็จะดีขึ้น แนวทางการป้องกันการแก้ไข ควบคุมเสียงที่เกิดจากยานพาหนะของแต่ละคน โดยผู้ที่ใช้รถยนต์ รถจักรยานยนต์ หรือรถสามล้อเครื่อง ต้องตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ให้อยู่ในสภาพดีเสมอ ไม่ดัดแปลงท่อไอเสียที่ทำให้เกิดเสียงดังรบกวนผู้อื่น กดแต่ในยามฉุกเฉินหรือจำเป็นเท่านั้น ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาววิจาแสงสุริยา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/7 เลขที่ 37 ดิฉันจะมานำเสนอมลภาวะทางเสียงที่มาจากสถานบันเทิง เสียงเพลงที่เราได้ยินอยู่ในสถานบันเทิงนั้นมีความดังถึง 110 เดซิเบล ซึ่งเสียงระดับนี้จะส่งผลกระทบต่อระบบการได้ยินของเรานะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะไปสัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการที่ได้ยินเสียงเพลงในสถานบันเทิงกันนะคะค่ะ และนี่ก็คือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการที่ได้ยินเสียงในสถานบันเทิงนะคะสวัสดีค่ะพี่ได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างคะจากการที่ได้ยินเสียงในสถานบันเทิงค่ะ ก็คือไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับเวลาพูดเลยต้องคิดใกล้ๆนะครับเวลาพูดแล้วไม่ค่อยได้ยินต้องแบบพูดคิดหูครับใกล้ตอนนี้มันชินแล้วธรรมดา แนวทางการป้องกันนะคะ 1. เราไม่ควรอยู่ในสถานบันเทิงนานจนเกินไป 2. ให้สถานประกอบการปฏิบัติตามพรบ.อย่างถูกต้อง และให้รณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้รู้ถึงอันตรายทางมลภาวะทางเสียง 3. ถ้าผู้ที่ได้รับผลกระทบอยู่ใกล้บริเวณสถานบันเทิง ควรมีอุปกรณ์ป้องกันเสียง ขอบคุณค่ะ ในสภาวะแวดล้อมในปัจจุบันมี
มลภาวะทางเสียงเกิดขึ้นมากมายทั้งเสียงที่ไม่ก่อให้เกิดอันตราย และเสียงที่ก่อให้เกิดอันตราย คือเสียงที่มีความดังเกิน 85 เดซิเบล ในปัจจุบันมีการใช้รถจักรยานยนต์รถสามล้อและรถไฟเพิ่มมากขึ้นทุกๆวันทำให้ระดับเสียงเพิ่มมากขึ้น โดยพาหนะแต่ละประเภทจะมีระดับเสียงที่แตกต่างกันส่งผลกระทบทำให้เกิดผลเสียต่อสมรรถภาพของการได้ยิน เป็นอันตรายต่อระบบการได้ยิน อันตรายของเสียต่อสุขภาพทั่วไปและจิตใจ เสียงรบกวนทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง ซึ่งเป็นปัญหาที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเร่งแก้ไข เพื่อที่จะได้ลดมลภาวะทางเสียง ซึ่งแนวทางการแก้ไขก็มีดังนี้ค่ะ 1. ควบคุมให้รถยนต์มีระดับเสียงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่กฎหมายกำหนด และไม่ใช้แต่โดยไม่จำเป็น 2. ติดตั้งเครื่องลดเสียงที่มีประสิทธิภาพที่ยานพาหนะแต่ละชนิด 3. ป้องกันตัวเองจากเสียง ควรมีอุปกรณ์ที่สามารถป้องกันอันตราย เช่น เครื่องอุดหู ค่ะ แล้วเราก็ได้รู้จักมลภาวะทางเสียงกันอย่างพอสมควรแล้วนะคะ วันนี้พวกเราทั้ง 5 คนก็ต้องขอลาไปก่อน สวัส สวัส ดี ดี ค่ะ ค่ะและรถยนต์มีระดับเสียงประมาณ 60-65 เดซิเบล แล้วคำตอบอะไร ส่งผลทำให้มีผลกระทบต่อการได้ยินของเรา เมื่อเราได้ยินเสียงดังมากๆเป็นเวลาน